วัสดีครับ ตัวนี้เป็นลำโพงของ Pioneer นะครับ เป็นลำโพง6 นิ้วครึ่งรุ่น THF 17นะครับ F17 150 วัตต์ สภาพยังสวยฮะ ตัวนี้ใช้ได้ทั้งฟอนต์และก็แอมป์นะครับ ตัวนี้6 นิ้วครึ่งนะครับเดี๋ยววัดให้ดูนะฮะ จากรูน็อตถึงรูน็อตก็เกือบ7 นิ้วนะครับรูน็อตก็จะประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวลองฟังเสียงดูครับผม ตัวนี้เป็นแกนร่วมนะครับ จะมีแหลมในตัวเรียบร้อยครับ อีกข้างนะครับขอบคุณครับ ชอบก็